เจ้าและเมืองของเจ้าจงลงไปอยู่ใต้บาดาลซะนี่คือเรื่องจริงของนครบาดาลที่สาบสูญความสัมพันธ์ระหว่างเด็กหนุ่มกับธิดาพญานาคที่เกิดขึ้นเพราะการขโมยของนำไปสู่ตำนานของเมืองต้องคำสาปเรื่องราวมันจะเป็นยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของดินแดนที่สาบสูญที่มีชื่อว่าสุวรรณโคมคำค่ะครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเมืองโพธิสารหลวงถูกปกครองโดยองค์อินปฐมราชและมเหสีอุรสาแม้ทั้งสองเนี่ยจะมีโอรสด้วยกันมากถึง6พระองค์แล้วนะครับแต่บุตรคนที่7ที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นก็ยังคงสร้างความยินดีปรีดาให้แก่เจ้าองค์อินปฐมราชอย่างมากพระองค์เนี่ยนะครับให้เหล่าข้ารับใช้หลายคนคอยดูแลพระนางอุรสาเป็นอย่างดีจนถึงวันคลอดในวันนั้นเองครับเมืองโพธิสารหลวงก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงพระนางอุรสาเองก็มีอาการเจ็บท้องอย่างรุนแรงรวมถึงอยากจะอาเจียนออกมาอยู่ตลอดเวลาด้วยและทันใดนั้นเองล่ะครับผมก็เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นเมื่อนางอุรสาได้ให้กำเนิดโอรสน้อยออกมาทางปากร่วงหล่นไปยังถาดทองคำพอดีโดยที่ไม่มีรอยเลือดหรือรอยเปื้อนอะไรเกิดขึ้นเลยในระหว่างการทำคลอดพอเจ้าองค์อินปฐมราชรู้เรื่องเนี่ยก็รู้สึกอัศจรรย์ใจมากเลยนะครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเขาจึงเรียกพราหมณ์ปุโรหิตมาทำนายดวงชะตาให้และก็ได้ความว่าโอรสคนนี้เนี่ยเป็นผู้มีบุญญาธิการใหญ่หลวงจะได้เป็นเจ้าพระยาปกครองเมืองในอนาคตปราบศัตรูได้ทุกสารทิศเมื่อได้ยินแบบนั้นเจ้าองค์อินปฐมราชก็ดีใจสุดๆเลยตั้งชื่อให้กับโอรสน้อยองค์นี้ว่าสุวรรณทวารมุขจนกระทั่งเวลาผ่านไป7เดือนมีอยู่คืนหนึ่งครับเป็นคืนเดือน12ขึ้น15ค่ำสุวรรณทวารมุขที่กำลังนอนอยู่ในอกแม่อย่างสบายใจจู่ๆเนี่ยทารกน้อยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนเที่ยงคืนเพราะได้ยินเสียงดนตรีเสียงค้องและก็เสียงกลองบูชาพระรัตนตรัยทารกน้อยจึงค่อยๆคลานออกจากสีข้างของแม่แล้วเข้าไปทำสมาธิศีลอยู่ในห้องพระจนกระทั่งรุ่งเช้าพระนางอุรสาที่ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าโอรสน้อยได้หายตัวไปเขาก็ตกใจมากเลยนะครับรีบเรียกเหล่าข้าทาสบริวารให้ออกมาตามหากันไปทั่วทั้งพระราชวังแต่หากันจนทั้งวันแล้วก็ยังไม่พบโอรสน้อยเลยจนกระทั่งเช้าวันใหม่มาถึงทุกคนจึงได้เข้าไปพบว่าพระโอรสน้อยเนี่ยอยู่ในห้องพระสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนเอามากๆเมื่อได้เห็นว่าเด็กน้อยเนี่ยกำลังนั่งอยู่ในสมาธิและเรื่องประหลาดนี้เองแหละครับผมเป็นโอกาสให้เสนาบดีขี้อิจฉานามว่าพาหิระเข้าไปกราบทูลกล่าวหาว่าพระโอรสสุวรรณทวารมุขนั้นไม่น่าจะใช่มนุษย์ธรรมดาแล้วแหละหากเลี้ยงเอาไว้จนเติบใหญ่ในวันข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องกลายเป็นตัวกาลกิณีและสร้างภัยอันตรายให้แก่เจ้าเมืองมเหสีเหล่าราชวงศ์และชาวเมืองทั้งหลายอย่างแน่นอนควรจะปล่อยให้พระโอรสลอยแพออกไปจากเมืองเสียฝ่ายองค์อินปฐมราชที่กำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวและหลงเชื่อเสนาบดีชั่วคนนี้นะครับพระองค์จึงสั่งการให้พาหิระจัดการได้ตามที่เห็นสมควรเลยพาหิระจึงเรียกเหล่าข้าทาสมาจัดการสร้างแพไม้ไผ่พร้อมกับสร้างหลังคาตกแต่งแพอย่างสวยงามเตรียมไว้สำหรับกำจัดโอรสน้อยและเมื่อเรื่องลอยแพพระโอรสน้อยไปถึงหูพระนางอุรสานางก็รู้สึกเสียใจมากรีบเดินทางไปเข้าเฝ้าและไถ่ถามกับองค์อินปฐมราชว่ามีเหตุผลอะไรถึงจะต้องลอยแพโอรสของเธอแต่องค์อินปฐมราชเนี่ยก็ไม่ตอบคำถามครับและถึงแม้ว่าพระนางอุรสาจะอ้อนวอนขอชีวิตโอรสน้อยแล้วเจ้าเมืองก็ยังไม่ยอมที่จะพูดอะไรออกมาพระนางอุรสาจึงตัดสินใจขอลอยแพติดตามไปกับโอรสน้อยด้วยพระนางเนี่ยนะครับได้ไปบอกลาโอรสอีก6คนว่าแม่จะขอไปกับน้องเหล่าโอรสทั้ง6ที่สงสารแม่และน้องเล็กมากพวกเขาจึงพากันไปต่อรองกับเสนาบดีพาหิระว่าจะมอบม้า500ตัวช้าง100เชือกเพื่อจะให้พาหิระเปลี่ยนใจแต่พาหิระก็ไม่ยอมสุดท้ายนะครับพระนางอุรสาก็ต้องทำใจอุ้มเอาสุวรรณทวารมุขขึ้นแพไม้ไผ่โดยมีเหล่าอำมาตย์มหาดเล็กและนางในมาส่งทั้งสองกันเต็ม2ฝั่งน้ำพากันร้องห่มร้องไห้ตามๆกันแต่ก่อนที่แพจะถูกลอยออกไปนั้น
โอรสองค์ที่ 6ก็ได้ชักดาบออกมาเพื่อที่จะขัดขวางและก็ช่วยแม่กับน้องชายเอาไว้แต่ก็ถูกเหล่าพี่ชายทั้ง5เนี่ยเข้ามาห้ามนะครับเพราะรู้ดีว่าตอนนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วหากวู่วามก็อาจจะถูกบิดาผู้เป็นเจ้าเมืองสั่งประหารไปอีกคนนางอุรสาและสุวรรณทวารมุขจึงถูกปล่อยลอยแพไปตามแม่น้ำทั้งสองเนี่ยนะครับล่องลอยเดินทางไปตามยถากรรมโดยในระหว่างทางนางอุรสาก็ได้แต่อธิษฐานต่อเหล่าเทวดาพระทั้งหลายครุฑนาคและพระอิศวรให้บุญบารมีที่เขาทั้งสองเคยทำมาแต่ชาติปางก่อนคอยปกป้องให้พวกเขาเดินทางไปอย่างปลอดภัยซึ่งคำอธิษฐานนี้เองแหละครับทุกคนดังสนั่นไปทั่วทิศทั่วแดนเหล่าเทวดาพระแม่คงคาและเหล่าพญานาคจึงพากันมาป้องกันอันตรายทั้งปวงไปตลอดเส้นทางและบันดาลให้แพของสองแม่ลูกล่องไปตามลำน้ำอย่างนุ่มนวลและในระหว่างทางนี้เองล่ะครับก็ได้มีนาคตนหนึ่งเอาแก้วทับทิมสีแดงมาถวายให้กับสุวรรณทวารมุขไว้เป็นเครื่องรางให้สองแม่ลูกเดินทางไปโดยสวัสดิภาพด้วยและตอนนี้นะครับที่เมืองโพธิสารหลวงหลังจากที่พระนางอุรสาและโอรสน้อยถูกลอยแพไปแล้วชาวเมืองก็พบแต่ความโศกเศร้าเหล่าโอรสและข้ารับใช้ทั้งหลายต่างก็เสียใจและก็ผิดหวังกับเจ้าเมืองมากๆที่ไร้เหตุผลโง่เขลาและเบาปัญญาถูกเสนาบดีชั่วหลอกลวงให้ลอยแพลูกกับเมียตัวเองและหลังจากนั้นไม่นานนักเมืองโพธิสารหลวงก็เกิดเหตุอาเพศครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นผู้คนต่างมีใบหน้าหม่นหมองไม่สดใสบ้านเมืองก็ค้าขายซบเซาช้างม้าวัวควายก็พากันไม่กินหญ้าไม่โบกหูหรือแกว่งหางธงประจำเมืองก็ไม่โบกสะบัดฝนฟ้าก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลจนเกิดภัยแล้งอย่างหนักองค์อินปฐมราชผู้เป็นเจ้าเมืองก็เริ่มรู้สึกผิดต่อการกระทำของตนเองเก็บตัวและไม่ยอมพบปากกับใครอีกเลยซึ่งระหว่างนี้เองนะครับอายะมหาเสนาบดีผู้ซึ่งเป็นบิดาของพระนางอุรสาและก็เป็นคุณตาของเหล่าโอรสที่ในอดีตเนี่ยท่านได้รับราชการเป็นเสนาบดีดูแลบ้านเมืองโพธิสารหลวงจนถึงวัยเกษียณอายุท่านก็ได้ออกเดินทางจากเมืองไปพร้อมกับชาวเมืองราวๆ 3,000 ครัวเรือนไปตั้งหมู่บ้านอยู่อย่างสงบสุขทางทิศตะวันตกของเมืองโพธิสารหลวงจนเวลาล่วงเลยมา6 ปีแล้ววันหนึ่งครับท่านตาเนี่ยก็รู้สึกคิดถึงนางอุรสาผู้เป็นลูกสาวและก็คิดถึงบ้านเมืองเดิมของตนเองท่านจึงล่องเรือมาตามแม่น้ำเพื่อมาเยี่ยมเยือนเมืองโพธิสารแต่พอมาถึงเนี่ยท่านกลับได้เห็นว่าผู้คนต่างมีใบหน้าที่เศร้าหมองบ้านเมืองก็เงียบเหงาไม่คลึกคลื้นเหมือนแต่ก่อนท่านตาจึงเข้าไปสอบถามกับข้าหลวงทั้งหลายจนได้รู้ว่าลูกสาวกับหลานชายตัวน้อยของเขาถูกเจ้าเมืองสั่งลอยแพไปแล้วท่านตาจึงรีบเดินทางไปเข้าเฝ้าเจ้าเมืองทันทีพร้อมกับต่อว่าถึงการกระทำอันไม่เหมาะสมของพระองค์อินปฐมราชเนี่ยก็ไม่ตอบโต้อะไรนะครับได้แต่ยอมรับกับความผิดของตนเองและเล่าเรื่องราวทั้งหมดตามความเป็นจริงให้กับพ่อตาได้ฟังเมื่อท่านตาได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาก็รีบเดินทางกลับเมืองของตัวเองทันทีแล้วก็สั่งการให้เหล่าบริวารทั้งหลายพากันหยิบเอาขวานหยิบเอาพระไปตัดต้นไม้สักในป่านำเอามาทำเป็นเสาโคมปิดทองจุดธูปจุดเทียนใส่โคมแล้วห้อยไว้ที่ปลายเสาเกิดเป็นเสาโคมทองคำปักเรียงรายส่องสว่างอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอย่างสวยงามและเมื่อคืนวันเพ็ญมาถึงท่านตาเนี่ยนะครับก็ได้ทำพิธีถวายข้าวตอกบูชาพระรัตนตรัยอธิษฐานให้เหล่าเทพพยดาทั้ง4ทิศนาคครุฑและเจ้าป่าเจ้าเขาให้พวกเขาชักนำแพของลูกสาวและหลานตัวน้อยของตนลอยทวนกระแสน้ำขึ้นมาพบกับเขาด้วยเถิดด้วยบุญบารมีของอายะเสนาบดีนี้เองล่ะครับก็ดลให้เสียงอธิษฐานของอายะเสนาบดีดังก้องไปถึงเหล่าเทวดานาคครุฑพวกเขาจึงร่วมใจกันสร้างฝนและพายุใหญ่จนเกิดคลื่นน้ำและลมหนุนนำให้แพไม้ไผ่ของพระนางอุรสาลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปอย่างน่าอัศจรรย์แพของสองแม่ลูกเนี่ยนะครับค่อยๆล่องลอยย้อนมาตามแม่น้ำผ่านเมืองโพธิสารไปจนถึงเสาโคมทองคำที่ท่านตาสร้างเอาไว้เมื่อมาถึงแล้วเหล่าเทวดานาคครุฑก็พากันลั่นของและเล่นดนตรีจนเสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งเมืองผู้คนในเมืองจึงพากันแตกตื่นออกมาดูที่เสาโคมทองคำรวมถึงท่านตาเองก็รีบวิ่งออกมาดูด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทุกคนตรงนั้นจึงได้เห็นพระนางอุรสาและโอรสสุวรรณทวารมุขกำลังสลบนอนอยู่บนแพไม้ไผ่เพราะความอ่อนแรงพร้อมกับพบแก้วทับทิมของพญานาคอยู่ในมือของเด็กน้อยท่านตาจึงรีบให้เหล่าบริวารไปนำเอาตัวนางอุรสาและโอรสน้อยขึ้นจากแพขึ้นไปรักษาตัวจากนั้นนะครับท่านตาก็จัดการสร้างปราสาทอันงดงามขึ้นเพื่อให้ทั้งสองคนได้พักอาศัยอยู่อย่างสุขสบายต่อไปพร้อมกับได้สร้างหอปราสาทเพื่อเก็บลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วยและนอกจากนี้นะครับท่านตายังได้แต่งตั้งให้สุวรรณทวารมุขเป็นองค์รัชทายาทเพื่อขึ้นเป็นเจ้าเมืองคนต่อไปด้วยมีการจัดงานเฉลิมฉลองขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เหล่าเทวดาและชาวเมืองต่างพากันร่วมยินดีกับโอรสน้อยนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับบ้านเมืองของท่านตาก็อุดมสมบูรณ์มีฝนตกลงมามากมายบ้านเมืองสงบสุขข้าวปลาก็ไม่ขาดมือและได้เริ่มมีการเรียกขานชื่อเมืองแห่งนี้ว่าสุวรรณโคมคำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับไม่นานนักนะครับเรื่องราวความอุดมสมบูรณ์ความสงบสุขร่มเย็นของเมืองสุวรรณโคมคำก็เลื่องลือไปถึงเมืองโพธิสารหลวงชาวเมืองโพธิสารจึงพากันอพยพย้ายถิ่นฐานไปยังเมืองสุวรรณโคมคำในทุกๆวันละหลายร้อยหลายพันครัวเรือนจนในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง3 ปีเนี่ยนะครับชาวเมืองสุวรรณโคมคำก็เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นหลายแสนครัวเรือนและเมื่อองค์อินปฐมราชเริ่มทำใจได้แล้วเขาก็ตั้งขบวนเสด็จไปยังเมืองสุวรรณโคมคำพร้อมกับโอรสทั้ง6เพื่อไปเยี่ยมเยือนลูกกับภรรยาและขอโทษกับความผิดของตนเองและก่อนที่องค์อินปฐมราชจะกลับเนี่ยนะครับเขาก็ได้เชิญให้2 แม่ลูกกลับไปอยู่ที่เมืองโพธิสารเหมือนเดิมด้วยกันแต่2 แม่ลูกเนี่ยไม่อาจจะกลับไปได้แล้วเพราะพวกเขาเชื่อว่าเหล่าเทพพยดาทั้งหลายได้ดลบันดาลให้เขาทั้งสองต้องมาอยู่ที่นี่องค์อินปฐมราชและเหล่าโอรสทั้ง6จึงต้องพากันกลับเมืองโพธิสารไปโดยที่ไร้พระนางอุรสาและสุวรรณทวารมุขหลังจากนั้นล่ะครับเวลาก็เคลื่อนผ่านไปอีกหลายปีจนท่านตาสิ้นอายุไขสุวรรณทวารมุขก็ได้ขึ้นปกครองเมืองสุวรรณโคมคำพร้อมๆกับที่เมืองโพธิสารโอรสทั้ง6ก็ได้ขึ้นปกครองเมืองต่อจากองค์อินปฐมราชด้วยและทันทีที่พวกเขาได้เป็นใหญ่ในเมืองโพธิสารโอรสทั้ง6ก็เนรเทศเสนาบดีพาหิระและบริวารทั้งหลายให้ออกไปจากเมืองทันทีซึ่งหลังจากที่เสนาบดีพาหิระและบริวารถูกขับไล่ให้ออกมาจากเมืองแล้วพวกเขาก็ไม่รู้จะไปทางไหนกันต่อนะครับจึงพากันเดินทางไปที่เมืองสุวรรณโคมคำเพื่อไปขออยู่อาศัยที่เมืองนั้นและเจ้าสุวรรณทวารมุขเนี่ยก็ไม่คิดโกรธแค้นอโหสิกรรมให้และก็ให้เสนาบดีพร้อมกับครอบครัวอยู่อาศัยในอาณาเขตของเมืองสุวรรณโคมคำต่อไปได้ครับเมืองสุวรรณโคมคำนั้นนะครับสงบสุขภายใต้การปกครองของเจ้าสุวรรณทวารมุขอย่างยาวนานจนกระทั่งเจ้าสุวรรณทวารมุขสิ้นอายุไขไปก็ได้มีเชื้อสายของพระองค์ขึ้นปกครองเมืองต่อไปอีกหลายรุ่นจนสิ้นราชวงศ์ของเจ้าสุวรรณทวารมุขกษัตริย์จากราชวงศ์อื่นๆก็ได้ขึ้นมาปกครองเมืองสุวรรณโคมคำต่อบ้านเมืองก็มีดีบ้างร้ายบ้างจนมาถึงสมัยของพระยากรอมคำผู้สืบเชื้อสายมาจากพาหิระเสนาบดีพระยากรอมคำก็เป็นเจ้าเมืองที่เอาแต่ก่อความวุ่นวายไม่ทำรงอยู่ในทศพิธราชธรรมปกครองตามใจชอบข่มขู่ข่มเหงราษฎรจนบ้านเมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองเริ่มซบเซาลงกลายเป็นเมืองอันธพาลและในเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับผมบริเวณรอยต่อของเมืองโพธิสารกับเมืองสุวรรณโคมคำก็มีชายยากจนคนหนึ่งชื่อว่ามานพทำมาหากินโดยการทำสวนในสวนของเขาเนี่ยนะครับก็มีทั้งข้าวไร่ข้าวฟ่างและข้าวสาลีน้ำเต้าและแตงอ่อนและริมฝั่งตรงข้ามของสวนมานพนั้นก็จะมีเนินทรายสีขาวนวลซึ่งมันเป็นที่พักพิงของ3 ธิดาพญานาคที่แอบขึ้นมาเล่นน้ำอยู่บนโลกมนุษย์และเวลาที่พวกนางรู้สึกหิวเนี่ยนะครับพวกธิดาพญานาคก็จะไปเอาพืชผลของมานพมากินโดยที่ไม่ได้ขอและก็เป็นแบบนี้อยู่ทุกๆวันเลยนะครับจนกระทั่งสวนของมานพเนี่ยไม่เหลือพืชผลให้พวกเธอเก็บกินอีกแล้วนางนาคทั้ง3จึงพากันกลับสู่เมืองนาคไปแต่พอพวกเธอกลับไปถึงเมืองนาคพวกเธอกลับถูกพระบิดาต่อว่าอย่างหนักเพราะแอบขึ้นไปบนโลกมนุษย์โดยไม่ได้รับอนุญาตแถมยังไปเก็บพืชผลในสวนของผู้อื่นมากินตามใจอีกต่างหาก
ซึ่งมันเป็นบาปเป็นกรรมอย่างมากพวกเธอจะต้องถูกจองจำให้เป็นข้ารับใช้ของชายยากไร้ผู้เป็นเจ้าของสวนนั้นไปถึงอีก500 ชาติธิดาพญานาคทั้ง3เนี่ยก็พากันหวาดกลัวต่อบาปกรรมมากเลยนะครับพวกเธอจึงขอให้พระบิดาช่วยเหลือให้พ้นจากโทษในครั้งนี้ด้วยท้าวนาคาจึงแนะนำให้ทั้ง3ขึ้นไปบนบกไปสารภาพผิดและขออโหสิกรรมจากชายยากไร้ผู้นั้นธิดานาคทั้ง3จึงรีบเตรียมเข้าตอกดอกไม้ว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วเดินทางไปขอขมาต่อมานพชายยากไร้ที่สวนริมฝั่งแม่น้ำและเมื่อมานพรู้เรื่องแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกนางเลยนะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยก็ปลูกพืชผลเอาไว้กินคนเดียวไม่ได้กะว่าจะเอาไปขายที่ไหนและถ้าจะให้กินคนเดียวเนี่ยก็คงกินไม่หมดอยู่ดีมานพจึงอโหสิกรรมให้แก่ธิดานาคทั้ง3และจะไม่ถือโทษหากพวกนางจะมาเก็บของในสวนไปกินอีกธิดานาค3 สาวจึงพากันวางใจและก็ซาบซึ้งในน้ำใจของมานพมากๆพวกนางก็เลยขออยู่ปรนนิบัติมานพเพื่อตอบแทนซึ่งมานพเองก็ยินดีรับเอาทั้ง3มาเป็นน้องสาวแล้วอยู่ร่วมกันต่อไปทั้ง4 คนเนี่ยนะครับช่วยกันทำไร่ทำสวนจนระยะเวลาผ่านไปได้3 ปีเหล่าธิดานาคก็เริ่มเบื่อพวกนางเลยเสนอให้มานพลองเอาพืชผลไปขายในเมืองดูบ้างมานพเองก็ไม่ได้ติดอะไรธิดานาคคนโตจึงลงไปขออนุญาตพระบิดาแล้วก็ขอเรือนำกลับมาให้มานพได้ขนของไปขายจากนั้นนะครับธิดาพญานาคทั้ง3ก็ได้เตรียมทั้งพืชผลเสื้อผ้าอาภรณ์มากมายขนขึ้นเรือเพื่อให้มานพออกเรือไปขายตามลำพังส่วนพวกเธอเนี่ยก็จะรออยู่ที่บ้านมานพเนี่ยนะครับพายเรือไปตามแม่น้ำจนกระทั่งไปถึงเมืองสุวรรณโคมคำเขาก็ได้เริ่มการค้าขายอยู่ที่นี่ทั้งวันจนเหน็ดเหนื่อยก็เลยตัดสินใจจอดเรือพักแรมอยู่ที่ท่าเรือของเมืองในคืนนั้นและคืนนั้นเองล่ะครับพระยากรอมคำก็กำลังเดินเตร่เข้ามาที่ท่าเรือพอดีเมื่อพระยากรอมคำได้เห็นข้าวของบนเรือของมานพก็เกิดอยากจะได้แต่ด้วยนิสัยอันธพาลและชอบกลั่นแกล้งเจ้าเมืองจึงอยากจะริบเอาของทั้งหมดมาฟรีพระยากรอมคำเนี่ยนะครับจัดการสั่งให้คนลอบเอาน้ำเต้าทองคำไปใส่ไว้บนเรือของมานพในตอนกลางดึกจนกระทั่งรุ่งเช้ามาถึงพวกของพญากรอมคำก็ทำท่าทีว่ากำลังตามหาคนขโมยน้ำเต้าทองคำจนมาถึงเรือของมานพพญากรอมคำก็รีบกล่าวหาว่ามานพเป็นคนขโมยน้ำเต้าทองคำของเจ้าเมืองไปมานพที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับว่าตนไม่ได้ไปขโมยของใครแต่พญากรอมคำที่วางแผนทั้งหมดเอาไว้แล้วเขาจึงท้าทายกับมานพว่าถ้าหากค้นดูบนเรือแล้วไม่มีน้ำเต้าทองคำอยู่บนเรือของมานพจริงๆพญากรอมคำจะขอยกบ้านยกเมืองให้กับมานพไปเลยแต่ถ้าหากเจอน้ำเต้าทองคำอยู่บนเรือเขาจะริบเรือและก็ข้าวของทั้งหมดของมานพไปซะและเมื่อเหล่าทหารเริ่มค้นเรือของมานพพวกทหารก็ได้เจอกับน้ำเต้าทองคำที่ถูกเตรียมเอาไว้อยู่แล้วทำให้มานพเนี่ยถูกจับกุมตัวไปปล่อยไว้ที่ชายฝั่งแม่น้ำท้ายเมืองแล้วก็ถูกเจ้าเมืองริบทรัพย์สินไปจนหมดไม่เหลืออะไรเลยมานพจึงกลับบ้านไม่ได้ข้าวปลาอาหารก็ไม่มีเงินทองก็ไม่มีติดตัวสักบาทเขาจึงกลายเป็นขอทานได้แต่ขอข้าวขอน้ำชาวบ้านกินประทังชีวิตไปวันๆแต่มานพเนี่ยก็ไม่คิดท้อถอยครับเขาตัดสินใจจะทำสวนทำไร่ขึ้นมาอีกครั้งโดยมานพเนี่ยนะครับได้ไปขอยืมพระยืมเสียมและก็จอบจากชาวบ้านซึ่งก็ยังโชคดีครับที่มีชาวบ้านใจดีแถวนั้นให้ความช่วยเหลือมานพเพราะพวกเขาเนี่ยรู้ดีว่ามานพเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ที่ต้องมาเป็นแบบนี้ก็เพราะถูกเจ้าเมืองโลภมากหลอกเอาทรัพย์สินไปมานพเนี่ยนะครับได้ทำสวนตามที่ตั้งใจเอาไว้เขาใช้ความเชี่ยวชาญของตนเองทำสวนอยู่ที่บริเวณชายฝั่งตะวันตกของเมืองสุวรรณโคมคำยาวนานถึง3 ปีจนธิดาพญานาคทั้ง3ที่รอมานพกลับบ้านเริ่มกังวลใจเพราะมานพหายไปขายของถึง3 ปีแล้วแต่ยังไม่กลับมาบ้านเลยธิดาพญานาคทั้ง3จึงตัดสินใจจะออกไปตามหามานพด้วยกันและทั้ง3เนี่ยนะครับก็ไม่ลืมที่จะไปแจ้งข่าวให้แก่พระบิดาที่เมืองบาดาลได้ทราบเรื่องซึ่งพระบิดาเนี่ยก็เห็นสมควรด้วยเขาจึงให้แก้วทิพย์จักษุแสดงให้พวกนางได้เห็นภาพนิมิตปัจจุบันของมานพ
ธิดานาคทั้ง3จึงได้เห็นว่าตอนนี้มานพกำลังตกระกำลำบากมากทำไร่ทำสวนจนเสื้อผ้าขาดรุ่ยอยู่ที่เมืองสุวรรณคมคำเมื่อรู้ดังนั้นแล้วเหล่าธิดาพญานาคจึงขอเรืออีกลำหนึ่งจากพ่อแล้วนำมันขึ้นสู่ผิวน้ำจัดการขนข้าวของเงินทองและเสื้อผ้าใหม่ๆแล้วพากันพายเรือไปยังเมืองสุวรรณคมคำทันทีซึ่งก็ใช้เวลาอยู่นานถึง3 วันเลยนะครับพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่หมายเทียบท่าอยู่ที่สวนของมานพพอดีทำให้4พี่น้องเนี่ยได้พบกันอีกครั้งมานพเนี่ยนะครับเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับ3ธิดาพญานาคได้ฟังว่าเขาเนี่ยถูกเจ้าเมืองหลอกเอาของไปหมดเลยกลับบ้านก็ไม่ได้ธิดาพญานาคทั้ง3ที่ได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกไม่พอใจในตัวของเจ้าเมืองมากๆพวกเธอจึงคิดที่จะแก้แค้นฝ่ายพญากรอมคำที่ยังไม่สิ้นลายอันธพาลไม่นานนักครับเขาก็มาเจอกับเรือของธิดาพญานาคทั้ง3และก็คิดอยากจะได้ของคนอื่นอีกเขาจึงใช้อุบายแบบเดิมๆสั่งการให้มหาดเล็กไปเอาแก้วทับทิมที่พญานาคเคยให้ไว้แก่เจ้าสุวรรณทวารมุขเมื่อครั้งในอดีตไปใส่ไว้บนเรือของธิดาพญานาคแม้มหาดเล็กจะพยายามเตือนแล้วนะครับว่าแก้วทับทิมนั้นมีอานุภาพยิ่งใหญ่อาจจะทำให้เกิดอาเพศร้ายแรงภายหลังได้แต่พญากรอมคำก็ไม่ฟังบังคับให้มหาดเล็กไปเอาแก้วทับทิมประจำเมืองออกมาจากปราสาทแล้วนำไปใส่ไว้ในเรือของธิดาพญานาคแน่นอนครับว่าธิดาพญานาคทั้ง3เนี่ยรับรู้ได้ในทันทีที่แก้วทับทิมถูกย้ายมาอยู่บนเรือพวกเธอจึงชักชวนมานพนำแก้วทับทิมขึ้นฝั่งเดินทางไปยังทิศตะวันออกจนถึงตีนเขาอินทวันแล้วช่วยกันขุดหลุมลึกประมาณ7 ศอกจัดการฝังแก้วทับทิมเอาไว้ก่อนจะพากันเดินกลับไปที่เรือทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นว่าพวกเขาเจอแก้วทับทิมแล้วจนกระทั่งรุ่งเช้าพญากรอมคำและพวกทหารก็ทำทีท่าว่ามาตามหาขโมยที่ขโมยทับทิมประจำเมืองและพอมาถึงเรือของธิดาพญานาคเจ้าเมืองก็จัดการกล่าวหาว่าพวกเธอเนี่ยขโมยแก้วทับทิมศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไปแต่ธิดานาคทั้ง3เนี่ยก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันครับว่าแก้วทับทิมนั้นไม่ได้อยู่บนเรือของพวกเธอแน่นอนเมื่อได้ยินดังนั้นพญากรอมคำจึงใช้อุบายเดิมท้าทายว่าถ้าหากทหารเจอแก้วทับทิมอยู่บนเรือของพวกนางเขาจะริบเอาของทุกอย่างไปจนหมดแต่ถ้าหากไม่เจอแล้วก็เขาจะยอมยกเมืองให้เช่นกันจากนั้นล่ะครับเหล่าทหารก็ค้นหาไปทั่วทั้งเรือขนทุกซอกทุกมุมแต่กลับไม่เจอแก้วทับทิมที่พวกเขาแอบเอามาซ่อนไว้เลยนะครับทำให้พระยากรอมคำเนี่ยเริ่มวิตกกังวลจนหน้าถอดสีพูดอะไรไม่ออกเพราะตนเองได้ทำแก้วทับทิมคู่บ้านคู่เมืองหายไปด้วยความอับอายอย่างที่สุดเนี่ยแหละครับพญากรอมคำและทหารจึงรีบวิ่งหนีกลับเข้าเมืองไปเมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงแล้วเหล่าธิดานาคก็พามานพขึ้นเรือของพวกเธอเดินทางกลับไปที่สวนของมานพดังเดิมจากนั้นธิดาพญานาคทั้ง3ก็พากันย้อนกลับมาทวงเอาบ้านเมืองจากพญากรอมคำตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้แต่เจ้าเมืองเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะยกให้ตามคำสัญญานะครับซ้ำยังเล่นแง่กล่าวหาพวกนางอีกว่าหลังจากที่ธิดาพญานาคทั้ง3เข้ามาในเมืองแก้วทับทิมมันก็หายไปแสดงว่าพวกนางนี่แหละเป็นขโมยจึงจะไม่ยอมยกเมืองให้เด็ดขาดแต่จะขอจ่ายค่าเสียหายเท่ากับค่าสินค้าทั้งหมดบนเรือของพวกเธอให้เท่านั้นธิดาพญานาคทั้ง3ที่ไม่อยากจะต่อเรื่องให้วุ่นวายและพวกเธอก็คิดว่าพวกเธอได้สร้างความอับอายให้แก่เจ้าเมืองผู้นี้มากพอแล้วพวกนางจึงยอมรับเอาเงินทองจากเจ้าเมืองมาแล้วก็พากันกลับไปที่สวนของมานพแต่โดยดีและไม่นานหลังจากนั้นครับธิดาพญานาคทั้ง3ที่อยู่บนบกมานานก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายและเหนื่อยล้าทั้ง3จึงยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับมานพแล้วก็ขอลากลับเมืองบาดาลไปดังเดิมแต่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้จบลงเฉยๆครับทุกคนเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องราวของมานพและนาคสาว3 ตนที่ถูกเจ้าเมืองอันธพาลหลอกก็ได้รู้ไปถึงหูของท้าวนาคาและเขาเนี่ยก็ไม่ได้ใจดีเหมือนกับลูกสาวทันทีที่เขารู้เรื่องเจ้าบาดาลก็โกรธแค้นพญากรอมคำอย่างมากเขาจึงพาบริวารนาคนับแสนตัวบุกขึ้นสู่ผิวน้ำไปกัดเซาะชายฝั่งเมืองสุวรรณคมคำพร้อมกับบันดาลคลื่นลมและฝนให้โหมกระหน่ำจนแผ่นดินของเมืองพังทลายจมลงสู่แม่น้ำไปในที่สุด
เจ้าเมืองและชาวเมืองจำนวนมหาศาลเนี่ยนะครับต้องหนีเอาชีวิตรอดไปคนละทิศคนละทางจนในท้ายที่สุดแผ่นดินสุวรรณโคมคำที่เคยรุ่งเรืองก็ล่มสลายกลายเป็นเมืองร้างที่จมอยู่ใต้น้ำเป็นตำนานอาณาจักรที่สาบสูญมาจนถึงทุกวันนี้ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของอาณาจักรที่สาบสูญที่ชื่อว่าสุวรรณโคมคำที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย